าะกันถึงเวลาก็คิดถึงกันใช่ไหมทะเลาะกันแล้วก็คิดถึงกันแล้วทะเลาะกันทำไมอะลูกทะเลาะกันพ่อเขาก็จับแยกอะต่อไปนี้ก็อย่าทะเลาะกันสิคะใช่ไหมลักกี้ไม่ทะเลาะกับพี่แล้วนะไม่ทะเลาะแล้วนะโอเคไหมเห็นไหมพ่อเขาเลยจับแยกเลยรักพี่ไหมรักพี่ปะรักปะลักกี้ตกลงเอาไงคะต่อไปนี้ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะโอเคไหมลักกี้